และคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใส่แคปชั่นแล้วก็วิธีการ Export มันออกมาสวัสดีครับผมพี่จ่ายพิชแนลนะครับคลิปนี้เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับถามผมมาใน Facebook นะครับก็คือเขาเมสเสจมาถามว่ามีวิธีการ Export ตัวแคปชั่นหรือว่าตัว Subtitle ที่เขาใส่มาเนี่ยออกมายังไงได้บ้างนะครับก็คือใจจริงเนี่ยเขาอยากจะให้มันออกมากับคลิปเลยนะครับแต่ทีเนี้ยผมเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่หน้าคอมนะครับผมก็เลยไม่ได้ตอบคำถามเข้าไปเนาะผมก็เลยบอกให้เขาเปลี่ยนวิธีนะครับเปลี่ยนจากการใส่ซับไตเติลที่เป็นแบบแคปชั่นเนี่ยให้มาเปลี่ยนมาเป็นใส่ไตเติลแทนนะครับวันนี้เนี่ยผมเองก็มีเวลามาว่างทำแล้วนะครับก็เลยมาทำคลิปอัพสอนกันนะครับโอเคครับไปชมกันเลยโอเคครับก็มาที่หน้าจอของเรานะครับอันนี้นะผมขอดึงฟุตเทจลงมาเลยนะครับเป็นฟุตเทจที่ผมอัดไปเมื่อกี้นะครับก็เวลาเราจะใส่ตัวซับไตเติลหรือว่าตัวแคปชั่นนะครับให้กดอันอย่างเงี้ยครับออปชันแล้วก็ตัว C นะครับปึ้งมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะทีนี้เราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาภาษาอะไรนะครับคือถ้าเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยมันจะขึ้นแค่ English นะครับถ้าเราจะเพิ่มภาษาไทยเข้าไปเนี่ยก็กดเป็น Edit Row ตรงนี้นะครับทีนี้นะครับก็ให้มาบวกตรงนี้นะ language ตรงนี้นะกดบวกเข้าไปเดี๋ยวผมขอลบไทยออกก่อนนะทีนี้นะตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ให้เรากดตรงนี้บวกแล้วก็พิมพ์ตัว T นะแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงจะมีคำว่าไทยนะครับทีนี้กด apply ไปเลยนะครับก็จะมีภาษาไทยแล้วนะครับทีนี้นะครับพอเราเพิ่มขึ้นมานะครับ default มันจะเป็น English อยู่นะครับก็ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะครับก็คลิกขวานะครับแล้วก็ assign caption row อันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นไทยอันนี้นะหรือจะเป็นอิงก็ได้นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้ง2แบบเลยนะเดี๋ยวผมจะขอใส่ภาษาไทยก่อนนะครับอันนี้นะและคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการอันนี้นะผมก็ดับเบิลคลิกแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะและคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยท่อนแรกนะจะเห็นว่ามันจะขึ้นตัวอักษรมาตรงนี้แล้วเราไปปรับแต่งได้เล็กน้อยนะครับอันนี้นะก็คือทำเป็นตัวหนาอะไรเงี้ยนะขีดเส้นใต้แต่ตัวเอียงเนี่ยผมยังไม่รู้เหมือนกันนะกดไม่ได้นะแต่ว่าถ้าตัวขีดเส้นใต้ทำได้อยู่ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทีนี้นะครับพอท่อนถัดมาเราก็เลื่อน playhead มาวางจุดที่เราอยากจะใส่นะครับก็กด option C เหมือนเดิมนะอันนี้นะพอมันเป็นแท็กที่เป็นไทยเนี่ยมันก็จะขึ้นไทยให้อัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวผมขอฟังก่อนนะใส่ค่าและวิธีการพอมาโอเคนี่นะโอเคยืดให้ยาวอย่างนี้เลยนี่นะครับก็เป็นซับไตเติลที่ผมทำขึ้นมาแล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะแอดภาษาอังกฤษเพิ่มนะครับให้เพื่อนๆก็เลื่อน playhead มาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับกด option C เหมือนเดิมนะมันจะขึ้นว่าซ้อนกันแล้วเนาะทีนี้นะให้เราทำอย่างนี้สมมุตินะถ้าตรงนี้เราอยากจะเปลี่ยนอีกอันนึงเนี่ยให้มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็คลิกขวานะครับแล้วก็ assign caption row เนี่ยตรงนี้เป็น ink ตึ้งเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเป็น ink กับไทยนะครับทีนี้นะให้เราก็พิมพ์ที่เป็น ink ไปเลยนะครับไม่รู้ถูกกันมากไหมนะครับหลักดูเทคเอาโอเคประมาณนี้นะแล้วเราก็เลื่อนมานะลองเล่นดูนะและคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใส่แคปชั่นแล้วก็วิธีการ Export มันออกมาโอเคประมาณนี้ทีนี้นะครับอันนี้พอใส่เรียบร้อยนะมันก็จะมีทั้งอิงทั้งไทยนะครับทีนี้นะครับเวลาเราจะ Export ถ้าจะ Export ออกมาปกติเนี่ยไอ้พวกนี้นะผมก็ Export ออกมาเป็นไฟล์ Subtitle นะครับเป็นพวกไฟล์ที่เป็น Subtitle เลยนั่นแหละแล้วก็ค่อยเอาไปอัพอีกทีหนึ่งนะเนี่ยวิธี Export ก็กดตรงนี้นะครับไฟล์แล้วก็ Export Caption อยู่ตรงนี้นะอยู่บนคำว่าแชร์นะครับกดไปปุ๊บนะครับมันก็จะให้เลือกนะว่าเราจะ Export ไทยด้วยไหมอิงด้วยไหมประมาณนี้ครับแล้วก็ปกติผมก็ติ๊ก relative นี้นะแล้วกด export ไปนะครับทีนี้เนี่ยครับพอกดเสร็จปุ๊บมันก็ export ออกมาเลย
ก็จะได้ออกมา2ไฟล์อย่างนี้นะไฟล์หนึ่งก็จะเป็นไทยอีกไฟล์นึงก็จะเป็นอิงนะครับเดี๋ยวผมลบอันนี้ทิ้งไปก่อนนะอันนี้ก็คือวิธีแรกเนาะ Export แบบธรรมดาเลยทีนี้บางทีเนี่ยเพื่อนๆก็ทำคลิปออกมาด้วยใช่ไหมครับก็จะ Export คลิปมาด้วยเนาะเราก็มากดแชร์นี่แหละนะครับเป็นแชร์ Master File นะครับทีนี้นะครับก็เซตติ้งถ้าในเซตติ้งเนี่ยมันก็คือเป็นการเซตติ้งตัวไฟล์ที่เราจะ Export นะเป็นวิดีโอนะครับทีนี้มากดที่ Row นะครับ Row ตัวนี้เนี่ยครับมาดูข้างล่างนะคำว่า Caption เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราจะ Export ตัว Caption ออกมาด้วยเลยนะครับก็กดตรงนี้เนาะ Export each ITT language เนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็น relative แบบ absolute เหมือนที่เราทำ Export วิธีที่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเหมือนเบิ้ลนะออกทั้งคลิปแล้วก็ออกทั้งตัวแคปชั่นก็คือ subtitle ที่เราทำไปนะครับเนี่ยนะเขาก็มาติ๊กตรงนี้นะเดี๋ยวลองกดดูนะเอาแบบเร็วๆระหว่างรอเนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆเนาะคือเพื่อนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการวิธีพวกนี้นะแต่ว่าวันนี้ผมมาทำคลิปไหนๆก็ทำแล้วเนี่ยก็เลยจะทำแบบว่าทั้งทุกวิธีนะเกี่ยวกับเรื่องของแคปชั่นนะครับจริงๆมันมี EP เก่าเนี่ยผมได้ทำไปแล้วส่วนหนึ่งนะมีเพื่อนเขาถามอยู่ในกลุ่มนะครับแต่อันนี้เนี่ยเขาถามมาเป็นอีกแนวหนึ่งนะก็คือวิธี Export ให้ตัวแคปชั่นที่เราพิมพ์ไปอย่างเงี้ยมันติดลงไปในคลิปนะครับทีนี้นะอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับพอเราเล่นใช่ไหมครับเล่นคลิปเนี่ยมันก็จะเป็นคลิปโล่งๆนะมันก็จะไม่มีตัว Subtitle ติดมานะครับก็คือวิธีนี้นะก็คือถ้าเราทำ YouTube หรือทำอะไรเนี่ยเราก็ใส่แคปชั่นอย่างนี้แล้วนะครับแล้วเราก็เอาไอ้ตัวตรงนี้นะไปอัพใน YouTube แต่ว่าอันที่เพื่อนเขาถามมาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือจะ Export ออกมาเป็นคลิปแล้วก็มีไอ้ตัวเนี้ยฝังอยู่ในตัวคลิปเลยนะครับให้กดไปที่เดิมนะครับไฟล์แชร์แล้วก็ Master นะครับทีนี้ตรงSetting นี่เราก็เลือกวิดีโอนะแล้วก็กด Row เนี่ยครับตรง Row นะครับให้มาดูตรงนี้นะวิดีโอแทร็กเห็นไหมครับให้ติ๊กแคปชั่นนี้ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยมันจะเลือกได้ภาษาเดียวนะครับผมจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับกดโอเคไปเลยตรงนี้นะมันก็จะมีการใส่เขาเรียกว่า Subtitle ที่เป็นภาษาอังกฤษนะแอดเข้ามาเนี่ยเห็นปะมันจะขึ้นว่า Burn inภาษาอังกฤษเข้ามาละเดี๋ยวเราลองกด next ดูนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่ออีกนิดหนึ่งนะครับ ink burn in โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะดูว่าหน้าตามันเป็นไงเนาะใกล้เสร็จแล้วนะครับรอสักครู่โอเคเสร็จละกดโชว์นะครับทีนี้นะครับก็เป็นไฟล์นี้เนาะเดี๋ยวลองเล่นดูนะและคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใส่แคปชั่นแล้วก็วิธีการ Export มันออกมามันก็จะมีขึ้นมาเป็น Subtitle ติดมาข้างในเลยนะลองเป็นภาษาไทยดูบ้างนะเดี๋ยวผมจะขอ Export แล้วก็ข้ามไปเลยนะเดี๋ยวไปดูภาพจบเลยนะครับโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะและคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใส่แคปชั่นแล้วก็วิธีการ Export มันออกมาโอเคมันก็จะได้ออกมาประมาณอย่างนี้นะครับมันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้มันดูสวยงามนะครับก็ผมก็แนะนำวิธีเดิมนะครับก็คือการใส่เป็นตัว Title แทนนะครับแล้วเราก็แต่งตัวอักษรของเราได้เลยนะครับซึ่งวิธีการใส่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจะทำเพื่อเอามาใส่ Subtitle ในพวก YouTube หรืออะไรเงี้ยครับที่แบบว่าเป็นไฟล์แยกต่างหากเนี่ยก็อาจจะต้องใช้วิธีนี้นี่แหละนะครับโอเคครับก็เอาไว้เป็นไอเดียกันนะครับว่าวิธีการทำมันทำยังไงนะครับสำหรับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ